จากเรื่องของอิสราเอลนะคะพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวนะคะประเด็นที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเนี่ยไปเยือนที่ยูเครนซึ่งจะเห็นว่าเป็นการเดินทางไปเนี่ยเป็นครั้งที่4แล้วก็ปรากฏว่ามันมีภาพเนี่ยค่ะที่ถูกเผยแพร่ออกมาจังหวะที่แอนโทนี บลิงเคนเนี่ยขึ้นไปร่วมเล่นดนตรีกับนักดนตรีชาวยูเครนที่บาร์บราดิกแทนแล้วก็ไปเล่นเพลง Rocking in the Free World นะคะของศิลปินเนลยังในบางช่วงบางตอนเนี่ยตัวเขาเองได้บอกว่านี่มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากทั้งทหารของยูเครนพลเมืองของยูเครนกำลังทนทุกข์ทรมานแต่ว่าทุกคนจำเป็นต้องรู้ว่าวันนี้สหรัฐอเมริกาอยู่กับยูเครนและก็ยูเครนนั้นไม่ได้ต่อสู้เรื่องของอิสรภาพของยูเครนเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเพื่อนโลกที่เสรีด้วยแต่ภาพที่ออกมาแบบนี้เนี่ยทำให้หลายฝ่ายเนี่ยเกิดความกังวลใจแล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างหัวหน้าองค์กรเพื่อโครงการริเริ่มทางกฎหมายสุตลานามาดิโยโกก็บอกว่าการกระทำของบลิงเคนเนี่ยไม่เหมาะสมนะขณะที่กองกำลังทหารของยูเครนกำลังต่อสู้อยู่หรือแม้กระทั่งวันนี้เองเนี่ยขาดแคลนเรื่องของอาวุธหรือว่าบล็อกดันยาเรเมนโกสมาชิกสภานิติบัญญัติยูเครนเป็นอดีตนักการทูตนะเป็นคนสนิทของทางด้านของยูเครนของผู้นำยูเครนก็มองว่าไม่เหมาะสมเช่นเดียวกันแม้ว่าข้อความที่แอนโทนี บลิงเคนพยายามจะสื่อสารเนี่ยมันสามารถเข้าใจได้ง่ายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันคือความสูญเสียของทั้งทหารแล้วก็พลเรือนชาวยูเครนขณะที่วาเลรีชาลีนะคะอดีตเอกอัครราชทูตของยูเครนประจำสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าอันนี้มันเป็นความผิดพลาดรวมไปถึงข้อความดังกล่าวที่ออกมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องด้วยค่ะครับก็คือหลายฝ่ายก็มองว่าการกระทำของแอนโทนี บลิงเคนนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะสมไม่รู้จักกาลเทศะคือคุณไปเยือนพื้นที่สงครามแต่คุณนั้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในบาร์แล้วก็ไปร้องเพลงนะไปสนุกสนานในขณะที่เขาบอกว่าคนยูเครนนั้นเนี่ยกำลังทุกข์ใจกำลังเศร้าใจกับสถานการณ์ของสงครามนะครับในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเนี่ยครับเมื่อวานนี้ได้เดินทางเยือนแคว้นคาคีฟนะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการรุกคืบทางตะวันออกเฉียงเหนือมานานเกือบสัปดาห์นะครับเซเลนกี้นั้นบอกผ่านทางเทเลแกรมนะครับว่าเขารับฟังบรรยายจากผู้บัญชาการทหารบอกว่าสถานการณ์ภาพรวมเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมหลังจากที่กองทัพยูเครนนั้นสามารถหยุดการรุกคืบของรัสเซียได้บางส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งขัดขวางการรุกเข้าเมืองชายแดนอย่างวอฟชานที่ห่างจากชายแดนรัสเซีย5 กิโลเมตรอย่างนั้นเองเซเลนกี้ยังระบุนะครับบอกว่าหนทางข้างหน้าของกองทัพยูเครนนั้นเนี่ยก็กำลังยากลำบากแล้วก็บอกว่าเขาจะพยายามในการที่จะจัดหากำลังพลเนี่ยเข้าไปเสริมบริเวณชายแดนดังกล่าวด้านเสนาธิการทหารยูเครนระบุในแถลงการประจำวันบอกว่ากองทัพเนี่ยสามารถขัดขวางแผนรุกเข้าเมืองวอฟชานยับยั้งการยึดพื้นที่เพิ่มของรัสเซียได้แต่รายงานของฝั่งยูเครนนั้นเนี่ยกลับสวนทางกับรายงานฝั่งของรัสเซียนะครับรัสเซียนั้นเนี่ยมีวิตาลีกันซอฟเจ้าหน้าที่รัสเซียที่แต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในยูเครนตอนนี้เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้วอฟชานเนี่ยใกล้ได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์และยังกำลังรุกเข้าหมู่บ้านลิปซีซึ่งตั้งอยู่บนถนนสายหลักเส้นทางมุ่งหน้าสู่เมืองคาคีฟโดยทหารรัสเซียนั้นโจมตีทั้งทางบกและทางอากาศอย่างต่อเนื่องในขณะที่ผู้สื่อข่าวนั้นประเมินนะครับบอกว่านับตั้งแต่เปิดแนวรบใหม่ในแคว้นคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือและทางใต้ราว1 สัปดาห์ก็คือช่วงวันที่9 ถึง 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นกองกำลังรัสเซียยึดดินแดนยูเครนได้เพิ่มอีก287 ตารางกิโลเมตรนับเป็นการเสียพื้นที่ครั้งใหญ่สุดจากปฏิบัติการเดียวในรอบ1 ปีครึ่งหรือนับจากธันวาคมปี 2565 ผู้สื่อข่าวยังประเมินนะครับว่านับจากต้นปี 2567 เนี่ยรัสเซียยึดดินแดนยูเครนแล้วประมาณ800 ตารางกิโลเมตรมากกว่าที่รัสเซียยึดได้ทั้งปีในปี 2566 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับยึดได้ประมาณ600 ตารางกิโลเมตรทั้งนี้พื้นที่ที่รัสเซียยึดได้นั้นคิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง 1% ของดินแดนยูเครนภายใต้ควบคุมของรัสเซียมีการคำนวณนะครับโดยใช้ข้อมูลจากสถาบันศึกษาสงครามในสหรัฐซึ่งได้รับการรวบรวมและเผยแพร่ข้อมูลจาก2 ฝ่ายเป็นประจำทุกวันรวมถึงภาพถ่ายทางดาวเทียมของยูเครนพื้นที่ที่รัสเซียยึดได้ส่วนใหญ่อยู่ในแคว้นคาคีฟแต่ว่ารัสเซียนั้นบอกว่าดินแดนนั้นเนี่ยยึดเพิ่มได้ทั้งในโดเนตและก็ซาปอริเซียอีกด้วยครับอีกหนึ่งประเด็นความเคลื่อนไหวนะคะที่หลายฝ่ายจับตามองนะคะหลังจากที่ให้การต้อนรับพูดคุยพบปะหารือกันระหว่างผู้นำรัสเซียและก็ผู้นำของจีนนะคะแม้ว่าทั้ง2 ชาตินั้นจะบอกว่าเป็นการพบปะหารือกันเรื่องของยุทธศาสตร์ความร่วมไม้ร่วมมือทางการค้าแล้วก็เศรษฐกิจแต่ดูเหมือนว่าทางการสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะเวเดน ปาเทลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเนี่ยเขามองว่าวันนี้เองเนี่ยทางการจีนต้องเลือกในเรื่องของการสานสัมพันธ์ไม่ว่าจะ
เป็นจากฝั่งชาติตะวันตกหรือว่าจะเป็นของรัสเซียเองก็ตามเพราะเขาก็มองว่าแม้ว่าวันนี้จีนเนี่ยไม่ได้มีการส่งมอบอาวุธโดยตรงให้กับรัสเซียแต่ว่าสหรัฐอเมริกามองว่าทางการจีนเองเนี่ยให้ความสนับสนุนเรื่องของการขยายอุตสาหกรรมกลาโหมให้กับทางการของรัสเซียและก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันอาจจะเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของทางยุโรปเมื่อผู้สื่อข่าวเนี่ยถามตัวของเวเดนปาเทลเพิ่มเติมว่าคิดเห็นอย่างไรเรื่องของท่าทีของจีนที่เน้นย้ำในเรื่องของกระบวนการสันติภาพเวเดนปาเทลเนี่ยตอบว่าถ้ามองจากมุมมองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือทางออกง่ายๆสหรัฐอเมริกามองว่ารัสเซียแค่ถอนกำลังออกจากยูเครนเท่านั้นสอดคล้องกับที่คารินชองปีแอร์เลขานุการฝ่ายสื่อสารมวลชนของทำเนียบขาวนะคะบอกว่าการพบปะหารือระหว่างผู้นำของจีนแล้วก็รัสเซียนั้นไม่ได้พบเห็นอะไรใหม่ๆและก็มองว่าเป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นไม่อาจจะยอมรับได้ค่ะครับก็คือทางด้านปูตินนั้นเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งนะครับเมื่อวานนี้16พฤษภาคมนะครับจีนนั้นจัดพิธีต้อนรับผู้นำรัสเซียเนี่ยครับก็เรียกว่าอย่างยิ่งใหญ่นะฮะคุณผู้ชมปูพรมแดงแล้วก็เต็มไปด้วยกองทหารเกียรติยศเนี่ยครับซึ่งทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นเนี่ยก็ไปให้การต้อนรับแล้วก็นำประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยตรวจนะฮะเรื่องของกองทหารเกียรติยศตรวจแถวกองทหารเกียรติยศเรียกว่าเนี่ยปูพรมแดงตั้งแต่ลงจากเครื่องบินจนไปถึงตรวจแถวทหารกองเกียรติยศเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่การเยือนจีนครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเข้ารับตำแหน่งผู้นำรัสเซียเป็นสมัยที่5นะครับระหว่างการประชุมนั้นสีจิ้นผิงก็บอกกับปูตินว่าจีนเนี่ยพร้อมที่จะยกระดับความร่วมมือกับรัสเซียเพื่อส่งเสริมสันติภาพความถูกต้องและเป็นธรรมบนเวทีโลกขณะที่ปูตินบอกว่าความสัมพันธ์รัสเซียจีนนั้นไม่มีเป้าหมายเพื่อต่อต้านหรือเป็นภัยคุกคามกับชาติอื่นๆหลังการประชุมผู้นำทั้งสองแถลงข่าวร่วมกันโดยเปิดเผยว่ามีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นในประเด็นสถานการณ์สำคัญของโลกรวมถึงประเด็นของยูเครนและอิสราเอลสีจิ้นผิงนั้นได้แสดงเจตนารมณ์ว่าจีนพร้อมที่จะมีบทบาทในการเจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครนรวมทั้งประกาศสนับสนุนนโยบาย2รัฐในตะวันออกกลางเพื่อยุติความขัดแย้งแบบถาวรระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ทั้งนี้ผู้นำจีนและผู้นำรัสเซียได้ลงนามในปฏิญญาร่วมว่าด้วยการยกระดับความร่วมมือยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมและคาดว่าจะมีการทำข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมืออีกหลายฉบับหลังจากนั้นผู้นำทั้งสองก็มีกำหนดเข้าร่วมงานครบรอบ75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนกับรัสเซียปูตินนั้นยังมีกำหนดจะพบหารือกับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนก่อนเดินทางไปร่วมงานแสดงสินค้าและการลงทุนที่เมืองฮาร์บินทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าการเดินทางเยือนจีนของปูตินครั้งนี้เป็นการแสวงหาการสนับสนุนเพิ่มเติมจากจีนท่ามกลางแรงกดดันการคว่ำบาตรจากตะวันตกและก็พันธมิตรเนี่ยครับทำให้รัสเซียนั้นจำเป็นต้องพึ่งพาเศรษฐกิจของจีนมากยิ่งขึ้นในขณะที่จีนเองนั้นก็เมินเสียงวิจารณ์และก็กระแสกดดันจากประชาคมโลกที่ต้องการให้รักษาระยะห่างกับรัสเซียและยุติให้การช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจกับรัสเซียเพื่อเพิ่มแรงกดดันให้ปูตินนั้นเนี่ยครับยุติการสู้รบในยูเครนทั้งนี้นักวิเคราะห์ชี้ว่าการพบกันครั้งนี้เป็นความตั้งใจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและปูตินที่ต้องการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นอีกระดับระหว่างจีนกับทางด้านรัสเซียนั่นเองครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ